อะไรคุณสัญญาณอะไรมาแถวนี้คุณจะปล่อยสัญญาณอะไรมาไม่ปล่อยนะคะที่พูดแบบนี้แล้วพูดถึงสัญญาเนี่ยนึกถึงคุณป้าท่านนี้เลยนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะคุณป้าเนี่ยบอกว่าชาที่ปลายเท้าแล้วก็เหมือนมีอะไรมาช็อตตามร่างกายต่างๆคุณป้าบอกกำลังนอนอยู่ที่บ้านอยู่เป็นเนี่ยคุณป้าก็เลยสงสัยว่าคนข้างบ้านปล่อยสัญญาณอะไรมาจึงทำให้เธอเนี่ยถูกไฟฟ้าช็อตไปทั้งตัวไม่เก็บความสงสัยไว้คนเดียวเอาไปแจ้งตำรวจด้วยตำรวจก็เลยต้องมาถึงบ้านมาถามผู้หญิงคนนี้ว่าปล่อยสัญญาณอะไรมาเอาดูคลิปบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะถ้ามีอีกจะไปร้องเรียนจะไปเขียนคำร้องที่ที่สน.ถึงพี่จะไปร้องที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมที่ตำรวจที่โรงพยาบาลทุกที่แหละพี่ก็ต้องหาหลักฐานให้ได้ว่าใช่เขาจะใช้สัญญาณอะไรเปิดอะครับโอ้โหดูที่บ้านหนูไม่มีคอมพิวเตอร์หนูไม่มีทีวีเลยค่ะจะพยายามหาสัญญาณอาการมันเป็นยังไงครับแม่มันจี้ตามฝ่าเท้าตามเนื้อตามตัวดุดเหมือนกระแสไฟอะกระแสไฟมันช็อตเราเน็บไหมครับโอ้ไม่ต้องไปหาหมอเหมือนเน็บไหมเหมือนเน็บแบบนั้นอะเหมือนเป็นเน็บชาอะไรพวกนั้นอะจี้ตามจุดน่ะเป็นโอ้ไม่ต้องลองกินมันไม่ใช่โซกี้ยาสัญญาณผมว่ามันเป็นตลอดไหมก็แล้วแต่ถ้าเขาส่งมาเราจึงจะเป็นถ้าเขาเลิกไม่ส่งแล้วก็ไม่เป็นคือจะให้หนูมานานแล้วอดทนเรื่องอะไรคะหนูทำอะไรผิดเหรอไม่หรอกไอ้สัญญาณอะไรพี่ก็บอกสัญญาณอะไรคะพี่จะส่งถ้าน้องจะส่งสัญญาณอะไรนะบอกให้เลิกหนูไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะป้าไม่เนี่ยคำสุดท้ายของหนูคนนี้หนูไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะป้าหนูจะส่งสัญญาณอะไรได้ล่ะป้าคือเขาก็งงกันนะว่าสัญญาณอะไรคือทุกคนงงยกเว้นคุณป้าท่านเดียวเพราะคุณป้ายืนยันว่าสิ่งที่ส่งออกไปคือสัญญาณแต่ถามว่าสัญญาณอะไรไม่รู้อะสัญญาณที่ส่งออกไปน่ะเลิกส่งได้แล้วนะและถ้าไม่เลิกส่งเนี่ยจะไปแจ้งความที่อื่นด้วยศูนย์ดำรงธรรมก็จะไปนะคะแล้วคุณป้าเนี่ยสงสัยอย่างที่บอกไม่เก็บความสงสัยไว้คนเดียวนะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจกลางค่ำกลางคืนแล้วก็ต้องมาเปิดบ้านมาคุยกับเจ้าของบ้านถามเขาว่าส่งสัญญาณอะไรเนี่ยนะคะคือคุยไปคุยมาตำรวจก็พยายามฟังนะแล้วสรุปสุดท้ายตำรวจนั่นแหละถามคุณป้าครับผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ผมจบเทคโนโลยีมาเรียนคอมพิวเตอร์มามันไม่มีการส่งสัญญาณอะไรแบบนี้นะคุณป้านะสัญญาณมันไม่น่าจะมาถึงคุณป้าแบบนี้คุณป้าไปหาหมอไหมครับตำรวจก็ถามบางช่วงบางตอนนะแล้วหลังจากนั้นค่ะพอพูดคุยกันไม่รู้เรื่องคุณป้าสุดท้ายต้องขอโทษแต่ก็ยังย้ำคำเดิมกับคุณรัตยากรซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเลิกส่งสัญญาณนะย้ำคำเดิมเลิกส่งสัญญาณนะสุดท้ายแล้วกลับบ้านนอนทางใครทางมันนะคะแต่คนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็เป็นห่วงอาการและเป็นห่วงสุขภาพของคุณป้านะก็มีการเข้ามาแชร์ความคิดเห็นคุณป้าไปตรวจดูไหมไม่ว่าจะเป็นอาการหูแว่วหรืออาจจะเป็นเบาหวานหรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆนะคะเช่นปลายประสาทอักเสบอะไรประมาณนี้มันเป็นเน็บอาการชาแบบนี้จี๊ดปลายเท้าเนี่ยนะคะเอาไปตรวจรักษากันหน่อยนะคะนะครับเป็นห่วงนะสุขภาพของคุณป้านะครับ